ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพนี้ดูนะคะให้ลองนึกถึงมวลเหล็กขนาดยักษ์สองก้อนที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรครับก้อนเหล็กกลางทะเลซึ่งพอมองไปทางไหนก็มีแต่เส้นขอบฟ้าใช่ไหมคะแต่จู่ๆไอ้ขนาดยักษ์ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดานะคะแต่มันคือฐานทัพอากาศลอยน้อ่าฮะำเป็นฐานทัพที่มีศักยภาพพอจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจของทั้งภูมิภาคได้เลยคือแค่ไปปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นนะคะใช่ครับแค่ไปโผล่ก็สั่นสะเทือนแล้ว วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกข้อมูลจากบทความ 200,000 ตันสถานสมุทรแสนยานุภาพเรือบรรทุกเครื่องบินคู่ขนานกันค่ะเป็นหัวข้อที่น่าติดตามมากครับภารกิจหลักของการสำรวจข้อมูลในครั้งนี้ คือเราอยากจะมาถอดรหัสกันว่า การปฏิบัติการร่วมกันของเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford แล้วก็USS Abraham Lincoln ครับผม ซึ่งสองลำนี้มีระวางขับน้ำรวมกันถึง 200,000 ตันเนี่ยมันซ่อนความหมายทางยุทธศาสตร์แล้วก็จิตวิทยาอะไรเอาไว้บ้างคือถ้าเรามองภาพรวมจากเอกสารอ้างเองนะครับนี่คือการรวมศูนย์กำลังทางทะเลที่แบบเข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ฮะและการทำความเข้าใจเรื่องนี้มันสำคัญมากต่อการมองภาพรวมของภูมิรัฐศาสตร์โลกยุคปัจจุบันครับเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือ movement ทางการเมืองใช่เลยค่ะแต่ก่อนจะไปไกลถึงเรื่องยุทธศาสตร์การเมืองขอเริ่มที่สเกลของมันก่อนละกันค่ะได้ครับคือตัวเลขที่ได้มามันน่าทึ่งมากเรือแต่ละลำเนี่ยมีระวังขับน้ำประมาณ 100,000 ตันครับพอรวมกันก็ 200,000 ตันสามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า150ลำเลยนะคะโห150 ลำนี่มันกองทัพขนาดย่อมๆเลยนะใช่ค่ะซึ่งใน150ลำนี้ก็จะมีตั้งแต่ฝูงบินรบหลักอย่าง FS-18 Super Hornet แล้วก็มีเครื่องบินเตือนภัย E-2D Advanced Hawkeye ไปจนถึงพวกเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์เลยค่ะและสิ่งที่ยกระดับสเกลนี้ไปอีกขั้นเลยนะครับคือความพิเศษของฝั่งเรือลินคอล์นครับมันพิเศษยังไงคะคือทางเรือลินคอล์นมีการนำเครื่องบินล่องหนหรือ Stealth ยุคที่ 5 อย่างตัว F-35C Lightning II เข้ามาประจำการด้วยครับอ๋อเครื่องบินยุคที่ใช่ครับซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะกำลังทางอากาศระดับนี้เนี่ยมันเทียบเท่าหรือในบางกรณีคือมากกว่ากองทัพอากาศของหลายประเทศรวมกันเสียอีกครับ5โหคือเอาขุมกำลังเหนือน่านฟ้าไปรออยู่กลางน้ำเลยเนาะแบบนั้นเลยครับแล้วคือพอมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยชีวิตบนเรือมันก็เป็นเสมือนแบบเมืองขนาดย่อมเมืองหนึ่งเลยนะคะครับมีคนอยู่บนนั้นเยอะมากข้อมูลบอกว่ามีกำลังพลรวมกัน 9,000 ถึง 10,000 นายเลยนะคะมีทั้งนักบินช่างเครื่องแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ข่าวกรองทุกคนต้องทำงานสอดประสานกันหมดใช่ค่ะคือทำงานสลับผลัดกัน24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดแล้วก็ต้องพร้อมเข้าสู่สภาวะสงครามได้ตลอดเวลาเลยเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนแล้วก็ตื่นตัวตลอดเวลาจริงๆครับทีนี้มาลองแยกย่อยเรื่องนี้กันดูค่ะในบทความมีการพูดถึงความแตกต่างทางเทคโนโลยีของสองลำนี้ด้วยครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากคือเห็นบอกว่าเรือลิงคอล์นยังใช้ระบบเครื่องดีดไอน้ำแบบดั้งเดิมอยู่ในขณะที่เรือฟอร์ดซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าเนี่ยใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่า EMALS ตัว e-mouse ให้ครับระบบที่ว่านี้มันสร้างความได้เปรียบต่างกันยังไงคะถ้าเจาะลึกในมุมมองเชิงวิเคราะห์นะครับทำไมระบบ e-mouse เนี่ยถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือที่เราชอบเรียกกันว่า game changer ฮะคือระบบแม่เหล็กไฟฟ้านี้มันช่วยลดแรงกระแทกต่อตัวโครงสร้างเครื่องบินครับเวลาปล่อยตัวมันจะนุ่มนวลกว่าระบบไอน้ำมากอ๋อเหมือนถนอมเครื่องบินไปด้วยในตัวถูกต้องครับแล้วผลพลอยได้ที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้เรือฟอร์ดสามารถสร้างเที่ยวบินหรือ sorties ได้มากกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง 30% เลยนะครับ30%เลยเหรอคะถือว่าเยอะมากนะคะในสถานการณ์รบจริงใช่ครับแล้วพอลองนึกภาพว่าเมื่อเรือทั้งสองลำนี้มาทำงานร่วมกันลำหนึ่งถนัดแบบหนึ่งอีกลำมีความไวเพิ่มขึ้น 30%การผสมผสานนี้มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าจังหวะการโจมตีที่ไม่ขาดช่วงครับจังหวะที่ไม่ขาดช่วงใช่ครับมันคือฝันร้ายของฝ่ายตรงข้ามเลยเพราะเขาจะไม่มีเวลาให้พักหายใจเลยครับเครื่องบินจะขึ้นลงสลับกันตลอดเวลาฟังดูเป็นขุมพลังที่กดดันได้สุดๆไปเลยนะคะแล้วเรื่องระบบป้องกันล่ะคะคือเรือลำใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นเป้าโจมตีได้ง่ายๆเลย
นั่นเป็นความท้าทายหลักของเรือบรรทุกเครื่องบินเลยครับ ข้อมูลบอกว่าเรือฟอร์ดมีระบบที่เรียกว่า dual band radar หรือเรดาร์แบบเครื่องความถี่คู่ที่เข้ามาแทนที่เรดาร์หลายๆระบบในรุ่นเก่า ครับผม ตัวนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญ มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจจับขั้นสุดยอดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้นะครับ เมื่อข้อมูลชั้นยอดจากเรดาร์ของเรือฟอร์ดเนี่ย มันไปเชื่อมต่อเข้ากับระบบของเรือลินคอล์น มันจะเกิดการสร้างสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่เฝ้าระวัง หรือ surveillance bubble ขึ้นมาครับ ฟองสบู่เฝ้าระวัง ฟังดูเหมือนบาเรียในหนังไซไฟเลยนะคะ คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ เป็นฟองสบู่ที่ครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตรรอบตัวกองเรือ โห กว้างมาก ทำให้พวกเขาสามารถตรวจพบภัยคุกคามได้ตั้งแต่ระยะไกลมากๆ คือรู้ตัวก่อนที่ศัตรูจะเข้าใกล้ระยะยิงซะอีกครับ แล้วการที่จะหล่อเลี้ยงทั้งระบบเรดาร์แล้วก็ระบบดีดแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้พลังงานมหาศาลมากเลยนะคะ มหาศาลแน่นอนครับ ในข้อมูลพูดถึงเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ A1B ในเรือนิมิตแล้วก็แบบ A4WX ในเรือลินคอล์น ครับขุมพลังหลักของเมืองลอยน้ำ ซึ่งเตาปฏิกรณ์พวกนี้มันทำให้เรือสามารถปฏิบัติการได้นานกว่า 20 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเลยเหรอคะ ใช่ครับ 20 ปีเต็มๆ ข้อจำกัดเดียวที่ทำให้เรือต้องแวะเข้าฝั่ง หรือต้องมีเรือส่งกำลังบำรุงมาหา ก็คือเรื่องของอาหารสำหรับลูกเรือ แล้วก็เชื้อเพลิงอากาศยานสำหรับเครื่องบินเท่านั้นเองครับ สุดยอดมากเลยค่ะ คือตัวเรือแทบจะเป็นอมตะไปเลย แต่แน่นอนว่าเรือพวกนี้เขาไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนลำพังใช่ไหมครับ ไม่มีทางครับ ของระดับนี้ต้องมีกองเรือคุ้มกันเดินทางไปด้วยเสมอ มีอะไรบ้างคะในกองเรือที่ว่านี้ ก็จะมีทั้งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี เรือลาดตระเวน แล้วก็ยังมีเรือดำน้ำที่คอยประกบอยู่ใต้น้ำอีกนะครับ โห จัดเต็มมาก นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธโทมาฮอคระบบต่อต้านอากาศยาน และเรือดำน้ำแบบครบวงจร อืม ทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนพื้นที่ทะเลรอบๆตัวให้กลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ที่แทบจะเจาะไม่เข้าเลยครับ พอเห็นภาพรวมของทั้งขนาด เทคโนโลยีและการป้องกันแล้วเนี่ย มันนำไปสู่คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้มีความหมายว่าอย่างไร เป็นคำถามที่นักยุทธศาสตร์ต้องคิดหนักเลยครับ คือทำไมถึงต้องเอาเรือระดับนี้ ทรัพยากรระดับนี้มาอยู่คู่กันในพื้นที่เดียวคะ สิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้ก็คือคำตอบมันไม่ได้อยู่แค่ที่เรื่องของการรบพุ่งครับ เอาแล้วมันคืออะไรคะ มันคือสัญญาณครับ สัญญาณทางการเมืองและยุทธศาสตร์ สัญญาณเหรอคะ ใช่ครับ มันคือการแสดงขีดความสามารถที่เรียกว่า search capacity หรือขีดความสามารถในการเพิ่มแรงกดดันทางทหารอย่างฉับพลันมหาศาล อืม คือแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมจะขยายสเกลความขัดแย้งได้ทันทีแบบนั้นไหมคะ ถูกต้องเลยครับ ซึ่งประเด็นเชิงจิตวิทยาที่สำคัญมากก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงหลาย ๆ ครั้งของการทำแบบนี้ ไม่ใช่การยิงทำลายศัตรูนะครับ แต่คือการขู่ จะว่าแบบนั้นก็ได้ครับ มันคือการไม่ต้องยิงเลยต่างหาก อ๋อ การนำเรือระดับ 200,000 ตัน พร้อมเครื่องบินรบเต็มอัตราศึกไปจอดเทียบอยู่หน้าชายฝั่งของคุณเนี่ย มันคือการบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดทบทวนกลยุทธ์ของตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยครับ เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าเห็นกองเรือขนาดนี้มาจอดรออยู่ คงไม่มีใครกล้าขยับตัวทำอะไรบุ่มบ่ามแน่ๆ ใช่ครับ มันเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ทรงพลังมาก โดยที่ไม่ต้องลั่นไกลเลยสักนัด ถ้าอย่างนั้นเพื่อสรุปภาพรวมของการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าการปรากฏตัวของ USS Gerald R. Ford แล้วก็ USS Abraham Lincoln เคียงข้างกันเนี่ย ครับผม มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การโชว์ของ หรือการแสดงแสนยานุภาพทางทหารธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือทางการเมือง แล้วก็เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่สำคัญมาก เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทะเลระดับโลกในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ครับ และนี่ก็ตอกย้ำถึงเหตุผลที่ว่าทำไมการทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ถึงมีความสำคัญ อืม เพราะในโลกยุคข้อมูลข่าวสารที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับ การแสดงอำนาจมักจะมาในรูปแบบของคำเตือนที่ไม่ต้องพูดเสียงดัง ทำเตือนที่เงียบแต่ทรงพลัง ใช่ครับ บางครั้งการแค่มีกองเรือยักษ์จอดอยู่เฉยๆกลางทะเล มันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนในเวทีโลกที่ดังกว่าการระดมยิงปืนใหญ่เสียอีกครับ จริงที่สุดเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันนะครับ ผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองเอาไปคบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราสำรวจมาทั้งหมดนี้ครับ ได้เลยค่ะ น่าสนใจมาก คือในเมื่อแสนยานุภาพในปัจจุบันเนี่ยมันถูกวัดด้วยการแสดงออกทางกายภาพที่ยิ่งใหญ่มหาศาลถึง 200,000 ตัน เพื่อสร้างความเกรงขามใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สิ่งที่จับต้องได้และมองเห็นชัดเจน
ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ในอนาคตอันใกล้ที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามไซเบอร์แบบเต็มรูปแบบ หรือยุคที่มีฝูงบินโดรนไร้คนขับที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งมันทั้งมองไม่เห็นและไร้เสียง โอ้อันนี้น่าคิดค่ะ นิยามของคำว่า search capacity หรือขีดความสามารถในการสร้างแรงกดดันมหาศาลชั่วข้ามคืนเนี่ยจะยังคงใช้มวลเหล็กขนาดยักษ์เหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดอยู่หรือไม่ครับ เป็นมุมมองที่เปิดกว้างมากเลยค่ะ หรือว่าสมรภูมิแห่งความเกรงขามกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากันแน่ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่แหลมคมมากเลยค่ะ อำนาจในอนาคตอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของความยิ่งใหญ่ทางกายภาพอีกต่อไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราทุกท่านคงต้องคอยติดตามดูบริบทของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ หวังว่าการสำรวจข้อมูลของเราในวันนี้จะให้มุมมองที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ